วันนี้ผมพาทุกคนมาที่สวนลุมพินีสวนสาธารณะขนาด360ไร่ใจกลางกรุงเทพอีก4 ปีข้างหน้าสวนแห่งนี้ก็จะมีอายุครบ100 ปีแล้วนะครับมุมมองตรงหน้าผมตอนนี้คือแยกสีลมตัดกับถนนพระราม4ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณ50 ปีที่แล้วเราจะเห็นอาคารยอดสีทองความสูง100 เมตรที่ออกแบบโดยสถาปนิกชาวญี่ปุ่นโยโซชิบะตะในช่วงเวลานั้นนี่คืออาคารที่สูงที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับและถ้าเกิดว่าใครเคยดูภาพยนตร์ในสมัยก่อนพอพูดถึงกรุงเทพก็มักจะมีซีนที่เห็นอาคารแห่งนี้นะครับชื่อของอาคารมาจากชื่อของสวรรค์ชั้นที่4เพราะผู้ก่อตั้งอยากให้คนที่มาใช้บริการรู้สึกเหมือนอยู่ในสวรรค์และอาคารแห่งนี้ก็ยังตั้งอยู่ตรงข้ามพระบรมรูปรัชกาลที่6ด้านหน้าสวนลุมพินีซึ่งพระองค์เองเคยมีพระราชประสงค์จะสร้างเมืองแม่แบบภายใต้ชื่อดุสิตธานีและนั่นก็คือที่มาของโรงแรมดุสิตธานีครับโรงแรมที่นอกจากจะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของคนกรุงเทพแล้วยังเป็นเดสติเนชันของแขกคนสำคัญจากต่างประเทศมาตั้งแต่ปี 2513 อีกด้วยจนเมื่อต้นปี 2562 ทางดุสิตธานีเองได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และในช่วงเวลา2 ปีที่ผ่านมาเราก็ไม่ค่อยได้ข่าวคราวหรือข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แบบ Official หรือเป็นทางการสักเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้ผมแก๊ปธนเวศจะมาถ่ายทอดความเป็นไปของโปรเจกต์ Mixed Use ขนาดใหญ่ที่มีมูลค่ากว่า 46,000 ล้านบาทที่นี่ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คดุสิตเซ็นทรัลพาร์คเกิดจากการร่วมมือกันระหว่างกลุ่มดุสิตธานีและเซ็นทรัลพัฒนานะครับโครงการ Mixed Use ขนาดใหญ่แห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินกว่า23 ไร่เลยนะครับประกอบไปด้วย4 ส่วนหลักๆครับส่วนแรกก็คือโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพแห่งใหม่นะครับซึ่งถ้าเกิดเราหันหน้าเข้าหาโครงการเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับนี่คือโรงแรมสูง39 ชั้นจำนวนห้องพักทั้งหมด259 ห้องนะครับในส่วนของงานดีไซน์ภายนอกเนี่ยก็ยังคงภาพลักษณ์เดิมที่เราคุ้นเคยอยู่นะครับแต่มีการลดทอนให้ดูโมเดิร์นขึ้นเส้นสายต่างๆจะดูเรียบแล้วก็คลีนขึ้นครับมี1ไฮไลท์ที่ผมอยากจะโฟกัสเล่าให้ฟังสั้นๆแล้วกันนะครับก็คือยอดสีทองด้านบนอาคารเนี่ยเมื่อตอนกลางคืนที่อาคารเปิดไฟนะครับมันจะเผยให้เห็นยอดสีทองอีก1 ยอดที่อยู่ด้านในครับซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นยอดสีทองจากโรงแรมเดิมเขาเอามาติดตั้งไว้ครับและนี่ไม่ใช่เพียงแค่จุดเดียวนะครับจริงๆแล้วทางโรงแรมเองเนี่ยได้มีการร่วมมือกับมหาวิทยาลัยศิลปากรในการที่จะเก็บรักษาองค์ประกอบต่างๆของโรงแรมเดิมเอามาติดตั้งไว้ที่โรงแรมแห่งใหม่ครับซึ่งถ้าเกิดจะให้ผมเล่าทั้งหมดเนี่ยคงจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยแหละครับก็ถ้ามีโอกาสอาจจะขอเล่าเรื่องราวของโรงแรมแห่งนี้เป็นคลิปแยกมาแล้วกันนะครับอาคารที่2ที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลางนี้เลยนะครับคืออาคารที่พักอาศัยระดับ Ultra Luxury ความสูง299 เมตรจำนวนชั้นทั้งหมด69 ชั้นนะครับนี่คืออาคารดุสิต Residences ที่มีจำนวนยูนิตทั้งหมด406 ยูนิต Facilities ครบครันเลยนะครับและเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนดูห้องตัวอย่างของโครงการนี้ด้วยนะครับอาคารที่3ทางด้านขวาคืออาคารสำนักงาน Central Park Offices ความสูง40 ชั้นบนพื้นที่กว่า 90,000 ตารางเมตรเลยนะครับอาคารนี้ถูกออกแบบเพื่อให้ได้มาตรฐานอาคารสีเขียว LEED Gold และมาตรฐานคุณภาพชีวิต WELL Building Standard ครับอาคารที่4อาคารสุดท้ายก็คือห้างสรรพสินค้า Central Park นะครับที่ความสูง7 ชั้นซึ่งเปรียบเสมือนฐานของโครงการนี้นะครับนอกจากนั้นยังมีไฮไลท์1ไฮไลท์ที่สำคัญมากๆเลยก็คือด้านบนของห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขาจะมีการออกแบบเป็น Roof Park ขนาด7 ไร่เลยนะครับเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ใจกลางเมืองเลยครับที่เชื่อมต่อกับสวนลุมพินีอย่างกลมกลืนแล้วก็ไร้รอยต่อเลยฮะงานสถาปัตยกรรมของโครงการนี้เนี่ยออกแบบโดยบริษัท Dragon จำกัดนะครับซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่าง OMA เอเชียฮ่องกงบริษัทสถาปนิกชื่อดังจากเนเธอร์แลนด์ที่ก่อตั้งโดยอาร์คิเทคที่เราคุ้นเคยกันอย่างคุณเรมคูฮาร์ดนะครับแล้วก็บริษัทสถาปนิกไทยก็คือ A49 International นั่นเองครับในส่วนของแนวคิดหลักของโครงการเนี่ยเป็นเรื่องของ Heritage หรือว่าการสืบสานคุณค่าดั้งเดิมจากโรงแรมดุสิตธานีนะครับซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อ50 ปีก่อนเนี่ยโรงแรมดุสิตธานีเองได้แรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากพระปรางวัดอรุณครับจากข้อมูลของอาจารย์มหาวิทยาลัยศิลปากรที่ผมได้มาเนี่ยเขาบอกว่างานออกแบบมีการแฝงคติสัญลักษณ์ความเชื่อแล้วก็มีการใช้ตัวเลขเนี่ยแทนค่าผ่านองค์ประกอบในงานออกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเลข3เลข6เลข36นะครับ
แต่ผมขอเอาที่เห็นได้ชัดๆก็คือเลข3ที่หมายถึงไตรภูมินะครับผมจะให้ทุกคนดูภาพนี้ครับเป็นภาพที่เปรียบเทียบกันระหว่างโรงแรมกับพระปรางวัดอรุณนะครับซึ่งเราจะเห็นว่า proportion หรือสัดส่วนเนี่ยมันมีการอ้างอิงมาเลยละครับโดยโรงแรมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับก็คือส่วนฐานอาคารหรือว่าโพเดียมส่วนตัวอาคารแล้วก็ส่วนยอดแหลมสีทองที่หมายถึงส่วนของพระปรางหรือว่านพสูรครับทีนี้พอเรามาสังเกตต่อจะเห็นว่าตัวอาคารเนี่ยมันจะค่อยๆลดหลั่นสอบเข้าในแต่ละชั้นนะครับจากฐานกว้างๆเนี่ยก็จะค่อยๆเรียวขึ้นสู่ด้านบนซึ่งเป็นตามแบบของสถาปัตยกรรมไทยเลยละครับแล้วพอเราย้ายมาดูอาคารใหม่นะครับโรงแรมใหม่เนี่ยก็อ้างอิงจากโรงแรมเดิมอยู่แล้วนะแต่ว่าส่วนอาคารที่พักอาศัยและอาคารสำนักงานนะครับก็ยังคงลักษณะสัดส่วนเช่นนี้ไว้นะครับเราจะเห็นการลดหลั่นสอบเข้าได้ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็มีเส้นแบ่งตัวอาคารออกเป็น3ส่วนด้วยนะครับทีนี้อยากชวนทุกคนมาดูดีไซน์ภายนอกของอาคารในแง่ของเส้นสายกันบ้างนะครับอาคารพักอาศัยตรงกลางเนี่ยเขาจะเน้นเส้นแนวนอนนะส่วนอาคารสำนักงานและศูนย์การค้าเนี่ยจะเน้นเป็นเส้นแนวตั้งครับในขณะที่โรงแรมเนี่ยเขาจะเอามาผสมกันเลยนะครับทั้งเส้นตั้งแล้วก็เส้นนอนทำให้กลายเป็นตารางกริดครับโดยทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นความกลมกลืนกันของเส้นสายในงานออกแบบอาคารหลักครับมาดูเรื่องโทนสีกันต่อเลยนะครับทางโครงการเขาหยิบเอาเงินทองแล้วก็นาคมาใช้เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบนะครับโดยโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพเนี่ยก็จะใช้สีทองตามแบบโรงแรมเดิมเลย Central Park Offices เนี่ยจะเป็นอาคารสีเงินนะครับและดุสิต Residences จะเป็นอาคารสีบรอนซ์ด้วยสีที่แตกต่างกันก็ทำให้อาคารเนี่ยโดดเด่นแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับทีนี้มีใครสงสัยเหมือนผมไหมครับว่าทำไมอาคารแต่ละอาคารเนี่ยมันสูงต่ำไม่เท่ากันแล้วก็มีการวางตรงๆบ้างมีการวางเฉียงบ้างรวมถึงตำแหน่งของแต่ละอาคารเนี่ยมันถูกคิดมาจากอะไรคำตอบก็คือมันมาจากบริบทรอบข้างมันมาจากทิศทางของแสงแดดมาจากการถ่ายเทของลมรวมถึงอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือมุมมองที่เขาอยากจะให้ทั้ง3อาคารเนี่ยเห็นวิวของสวนลุมพินีได้มากที่สุดนะครับเบื้องต้นสถาปนิกเนี่ยเขาหยิบเอาลักษณะของนาขั้นบันไดที่มันมีการลดหลั่นกันนะครับแบบที่เราเห็นที่บาหลีหรือที่จีนนะแล้วก็มาแปลงสู่งานออกแบบจะเห็นว่าอาคารทั้ง3อาคารเนี่ยมันก็มีความสูงต่ำที่แตกต่างกันนะครับและอีกจุดหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือบริเวณรูฟพาร์คหรือว่าสวนดาดฟ้าครับซึ่งก็จะเห็นเลยว่ามันค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนอกจากนั้นอาคารพักอาศัยตรงกลางเนี่ยก็จะวางให้ขนานกับสวนลุมนะครับส่วนโรงแรมและอาคารสำนักงานเนี่ยเขาจะวางให้เฉียง45 องศาเข้าหาสวนลุมครับซึ่งพอมันวางตัวแบบนี้มันก็จะไม่บดบังวิวซึ่งกันและกันครับในเรื่องของตำแหน่งแต่ละอาคารเนี่ยนะครับอาคารสำนักงานจะถูกวางไว้ทางด้านขวาสุดซึ่งก็ใกล้กับรถไฟฟ้าใกล้กับพื้นที่ที่คนอาจจะพลุกพล่านหน่อยนะครับเพราะมันสามารถจะเดินไปทางสีลมได้เลยซึ่งแน่นอนนะครับว่าตรงนั้นก็จะมีความ Public มากกว่าแต่ก็มีข้อดีตรงที่ว่าคนสามารถจะ access หรือว่าเข้าถึงอาคารสำนักงานได้โดยง่ายเลยครับในขณะที่อาคารที่พักอาศัยและโรงแรมเนี่ยก็จะถูกผลักออกมาให้ห่างหน่อยนะครับเพื่อให้มีความ private มากยิ่งขึ้นครับในเรื่องของทิศเองเนี่ยอาคารทั้ง3ก็วางตัวในแนวทิศเหนือใต้นะครับซึ่งเป็นทิศทางที่ลมถ่ายเทได้ดีและการที่เขาแยกอาคารออกเนี่ยก็ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างอาคารเป็นช่องลมนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันดีกว่าการที่รวมอาคารทั้งหมดเป็นอาคารเดียวใหญ่ๆเลยเพราะแบบนั้นเนี่ยมันจะทึบตันแล้วก็เหมือนกับว่าเราเอาผนังใหญ่ๆเนี่ยไปวางปั้งไว้กลางเมืองเลยนะครับมันจะบล็อกลมไม่ให้ถ่ายเทเกิดผลเสียต่ออาคารโดยรอบแล้วก็ต่อเมืองเราด้วยครับได้เห็นภาพรวมงานออกแบบของโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คไปแล้วนะครับตอนนี้เราขยับเข้ามาดูภายในห้องตัวอย่างกันบ้างนะครับซึ่งงานออกแบบตกแต่งภายในของโครงการนี้เนี่ยออกแบบโดย P49 Design ซึ่งดูแลในส่วนของยูนิตห้องพักนะครับและมีอีก1บริษัทก็คือ Grid & Co ที่ดูแลในส่วนพื้นที่ Public Area ครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าอาคารพักอาศัยดุสิต Residences ที่มีความสูงทั้งหมด69ชั้นเนี่ยภายในจะแบ่งแยกออกเป็น2 Living Concept เพื่อตอบโจทย์รูปแบบการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันนะครับซึ่งแบรนด์แรกเนี่ยก็คือดุสิตพาร์คไซด์ครับซึ่งอยู่บนชั้น9ถึง29และอีก1แบรนด์ก็คือดุสิต Residences ซึ่งอยู่ด้านบนขึ้นไปอีกตั้งแต่ชั้น30ถึงชั้น69ครับต้องบอกก่อนว่าเราจะเห็นความแตกต่างของ2แบรนด์นี้ตั้งแต่ดีไซน์โลโก้แล้วล่ะครับโลโก้ของแบรนด์ดุสิตพาร์คไซด์เนี่ยเขาจะเลือกใช้ฟอนต์แบบ sans serif นะครับคือเป็นฟอนต์แบบไม่มีหางหรือจะงอยยื่นออกมาทำให้ตัวฟอนต์เนี่ยก็จะดูโมเดิร์นคลีนแต่ก็ยังแอบมีดีเทลเส้นสายในบางจุดนะครับที่ทำให้โลโก้เนี่ยดูมีลูกเล่นแล้วก็มีสไตล์ที่แตกต่างกว่าฟอนต์ทั่วไปครับส่วนโลโก้ของดุสิต Residences เนี่ยก็จะเลือกใช้ฟอนต์แบบ serif ในบางตัวอักษรนะครับแสดงออกถึงความคลาสสิกอ่อนช้อยแล้วก็ความปราณีตที่มีมากกว่าครับแบรนด์ดุสิตพาร์คไซด์เป็นที่พักอาศัยที่ตกแต่งในสไตล์ไลฟ์สไตล์ลักชัวรี่นะครับซึ่งห้องตัวอย่างที่เขาแต่งมาให้เราดูเนี่ยก็จะสะท้อนความมินิมอลคลีนแล้วก็เรียบง่ายครับ
แต่เขายังแอบแฝงคาแรคเตอร์ของความเป็นศิลปินหรือว่าดีไซเนอร์เข้าไปในของตกแต่งอีกด้วยนะครับสำหรับขนาดห้องของดุสิตพาร์คไซด์เนี่ยก็จะมีขนาดเริ่มต้นที่55ถึง115ตารางเมตรนะครับมีจำนวนทั้งหมด246ยูนิตแล้วก็แบ่งเป็น Type 1ห้องนอนและ2ห้องนอนนะครับเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่แล้วก็ครอบครัวขนาดเล็กส่วนแบรนด์ดุสิต Residences เนี่ยจะเป็นที่พักอาศัยในสไตล์คลาสสิกลักชัวรี่นะครับซึ่งเราจะสัมผัสได้ถึงความประณีตในทุกเอลิเมนต์แล้วก็ยังแฝงไปด้วยกลิ่นอายของความเป็นเอเชียอีกด้วยครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเพราะว่าเขาต้องการจะถ่ายทอดความงดงามในแบบฉบับของดุสิตธานีดั้งเดิมมาไว้ในแบรนด์นี้นั่นเองครับสำหรับห้องของดุสิต Residences จะถูกออกแบบให้มีขนาดใหญ่เลยนะครับเริ่มต้นที่117ไปจนถึง700ตารางเมตรเลยครับมีตั้งแต่2ห้องนอนถึง4ห้องนอนแล้วก็มีแบบเพนท์เฮาส์ด้วยนะครับจำนวนยูนิตทั้งหมดเนี่ยจะมี160ยูนิตเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเป็นครอบครัวครับห้องตัวอย่างภายใน Sales Gallery แห่งนี้เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด3 type ด้วยกันนะครับซึ่งผมขอเริ่มจากห้องตัวอย่างของดุสิต Parkside กับ One Bedroom ขนาด77ตารางเมตรก่อนเลยนะครับความสูงจากพื้นถึงฝ้ามาตรฐานของโครงการนี้เนี่ยจะอยู่ที่3เมตรนะครับและโครงการจะให้เป็นแบบ fully fitted ในส่วนวัสดุปูพื้นเนี่ยก็จะได้เป็น Engineer Timber Floor นะครับพอเราเข้ามาภายในห้องนี้เนี่ยเราจะเจอกับโต๊ะรับประทานอาหารแล้วก็พื้นที่นั่งเล่นขนาดใหญ่เลยนะครับซึ่งยังเชื่อมต่อไปกับส่วนของระเบียงที่มีขนาดกว้างนะครับโดยที่มีกระจกบานเลื่อนนะฮะซึ่งเป็นแบบ full height สูงจากพื้นถึงฝ้าเลยนะครับสิ่งที่ผมรู้สึกได้ตอนที่ผมเข้ามาทำข้อมูลของโครงการนี้เนี่ยคือผมคิดว่าพื้นที่ใช้สอยของโครงการนี้เนี่ยเขาออกแบบแปลนมาได้ดีมากๆเลยนะครับเราจะสัมผัสได้ว่าพื้นที่เนี่ยกว้างขวางมากๆมันให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่บ้านจริงๆเลยนะครับอย่างเอาง่ายๆแค่พื้นที่นั่งเล่นของห้องไซส์เล็กที่สุดเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะวางโซฟาขนาดใหญ่รูปตัว L แบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ยังเหลือพื้นที่จากโซฟาไปจนถึงทีวีอีกกว้างทีเดียวเลยนะครับเราเองอาจจะสามารถปรับเปลี่ยนขนาดของโต๊ะรับประทานอาหารก็ได้นะครับถ้ารู้สึกว่าโต๊ะนั้นเล็กเกินไปแต่ผมคิดว่าการออกแบบให้มีโซฟาตัวนี้วางอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยนะครับเพราะเราต้องจินตนาการว่าวิวภายนอกที่เราเห็นตรงระเบียงเนี่ยจริงๆแล้วมันคือวิวของสวนลุมที่เป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่เลยนะครับแม่การได้นั่งเอนหลังชิลๆตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เวิร์กมากๆเลยครับจุดที่น่าสนใจของโครงการนี้คือเขามีการออกแบบแปลนที่แยกสัดส่วนได้ดีมากๆเลยนะครับส่วนครัวเนี่ยจะถูกแยกออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะทำเป็นประตูกั้นก็ได้นะครับเพื่อป้องกันกลิ่นออกไปรบกวนนะหรือว่าเราจะเปิดบานกระทุ้งด้านในตรงนี้ก็ได้นะครับเมื่อเปิดบานกระทุ้งบริเวณนี้ออกแล้วก็เปิดประตูบานเลื่อนตรงมุมนั่งเล่นเนี่ยลมก็สามารถจะโฟลว์ถ่ายเทได้ด้วยเช่นเดียวกันครับจากบริเวณครัวเนี่ยนะครับเราเดินลึกต่อเข้ามาภายในห้องครับเราจะเจอกับโถงทางเดินแบบนี้นะครับแล้วก็จะแยกออกเป็น2ฝั่งครับฝั่งด้านนี้เนี่ยคือ walk-in closet ขนาดใหญ่เลยนะครับฝั่งตรงข้ามกันคือห้องน้ำซึ่งโอ้โหขนาดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับแล้วเราจะเห็นว่าเขามีการออกแบบช่องเปิดขนาดใหญ่เป็นกระจกสูงจากพื้นถึงฝ้าเลยนะครับแล้วก็มีบานกระทุ้งให้ด้วยครับซึ่งก็ได้แสงธรรมชาติเข้ามาแล้วก็ลมสามารถถ่ายเทได้ด้วยส่วนห้องนอนเองเนี่ยก็จะอยู่ลึกเข้ามาด้านในตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นทางเข้าห้องนอนข้อดีอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือเรื่องของการแบ่งแยกสัดส่วนนั่นแหละครับคือเราจะรู้สึกเลยว่าการที่ห้องนอนเนี่ยมันถูกเข้ามาอยู่ลึกภายในตรงนี้เนี่ยมันเป็นข้อดีในแง่ที่ว่าต่อให้เรามีแขกหรือมีเพื่อนมาเยี่ยมนะและเขาขอมาเข้าห้องน้ำเนี่ยเขาเองก็ยังคงไม่เห็นพื้นที่ห้องนอนซึ่งเป็นพื้นที่ private ของเรานะครับซึ่งถือว่าการออกแบบแปลนตรงนี้ทำได้ดีทีเดียวครับด้านหน้าของห้องนอนเนี่ยนะครับเขามีการตกแต่งมุมทำงานไว้ด้วยนะครับซึ่งเป็นมุมทำงานที่อยู่ติดกับกระจกเลยนะครับนอกจากจะได้แสงสว่างเข้ามาแล้วเนี่ยยังมองเห็นวิวภายนอกอีกด้วยนะครับซึ่งมุมนี้เนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งมุมทำงานหรือจะเป็นมุมโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะครับห้องนอนเองก็มีขนาดใหญ่นะฮะยังมีพื้นที่ว่างสำหรับการวางโต๊ะหัวเตียงได้2ฝั่งเลยนะครับด้วยความที่เรามีโต๊ะทำงานอยู่ด้านหน้าแล้วนะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะดันเตียงไปชิดฝั่งหนึ่งนะครับเรายังคงเหลือพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งเยอะมากๆเลยนะครับในการที่จะเพิ่มฟังก์ชันให้กับห้องตามแต่รูปแบบการใช้ชีวิตของเราเลยแหละครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องเล่าให้ฟังก็คือการที่เขามีช่องแสงขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับสูงจากพื้นถึงฝ้าครับทำให้เรามองเห็นวิวสวนลุมแบบกว้างๆเต็มๆเลยนะครับแล้วก็มีการออกแบบบานกระทุ้งไว้สำหรับเปิดให้ลมระบายอากาศได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ
ต้องบอกว่าการออกแบบแปลนแล้วก็การใช้ประโยชน์จากพื้นที่แค่สำหรับห้องตัวอย่างห้องแรกเนี่ยก็เห็นว่าลงตัวแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับห้องตัวอย่างอีกหนึ่งห้องที่ผมพามาดูเนี่ยจะเป็นห้อง 3 bedroom นะครับของแบรนด์ Dusit Residences บ้างแล้วครับห้องนี้จะมีขนาด197ตารางเมตรนะครับและถือเป็นห้องไฮไลท์ของโครงการนี้เลยนะครับแต่สิ่งที่อยากจะเล่าก่อนก็คือว่าทุกๆห้องของ Dusit Residences นี่นะครับเขาจะมี private lift นะครับเป็นลิฟต์ส่วนตัวที่พอเราขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะตรงมาสู่พื้นที่ของห้องเราเลยนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็น private lift lobby นะครับหรือว่าเป็นโถงต้อนรับซึ่งเราสามารถจะตกแต่งได้หมดเลยนะทำเป็นตู้เก็บอุปกรณ์ต่างๆเอาจักรยานมาวางตรงนี้เอาสเก็ตบอร์ดมาวางตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะทำเป็นตู้เก็บรองเท้าด้วยก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่าจริงๆด้านในเนี่ยเขามีการทำห้องเก็บรองเท้าเผื่อไว้ให้เราแล้วครับส่วนประตูบานด้านหลังตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นประตูที่ให้แม่บ้านหรือว่าพนักงานจากทางโรงแรมเนี่ยมาเซอร์วิสให้กับเราครับประตูนี้เนี่ยมันจะเชื่อมตรงไปยังส่วนเซอร์วิสภายในห้องของเราเลยนะครับก็จะเป็นพื้นที่ครัวไทยหรือว่าพื้นที่เก็บของพื้นที่ซักรีดต่างๆนะครับก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถเข้าจากตรงนี้ได้โดยที่ไม่เข้าทางเดียวกับเราครับเข้ามาภายในห้อง 3 bedroom นะครับเราจะเจอกับห้องเก็บรองเท้าอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็ต่อด้วย powder room หรือว่าห้องน้ำสำหรับแขกนะครับตลอดทางที่เราเดินมาเนี่ยจะเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นช่องแสงตลอดทางเลยนะครับจากนั้นสิ่งที่เราจะได้เห็นเนี่ยคือ Double Volume ขนาด 6.6 เมตรนะครับตรงนี้เนี่ยถือเป็นสเปซขนาดใหญ่ที่ดูแกรนด์แล้วก็อลังการมากๆเลยนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นไฮไลท์ของโครงการนี้เลยนะครับบริเวณตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น Open Plan ที่เชื่อมต่อกันทั้งครัวพื้นที่รับประทานอาหารที่ตรงนี้เนี่ยรองรับได้ถึง8ที่นั่งนะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่ Living ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับสเปซตรงนี้เนี่ยนะฮะสามารถรองรับคนผมว่าได้สัก10-20 คนก็ยังสบายๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีเป็นประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่นะฮะที่พาเราออกไปยังพื้นที่ภายนอกอีกด้วย Double Volume ตรงนี้เนี่ยสูง 6.6 เมตรนะครับพอไปประกอบกับช่องแสงขนาดใหญ่แบบนี้นะฮะนอกจากจะได้แสงธรรมชาติเข้ามาภายในเยอะมากๆแล้วเนี่ยเราสามารถจะมองเห็นวิวของสวนลุมได้แบบกว้างๆเต็มๆเลยนะฮะแล้วก็ถ้าดูจากบริเวณระเบียงภายนอกเนี่ยด้วยความที่ห้องเป็นห้องหน้ากว้างคือถ้าตีคร่าวๆเนี่ยเราสามารถจะไปยืนเรียงเป็นหน้ากระดานกันได้ประมาณสักเกือบ10 คนเลยนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็เกิดเป็นเฟรมภาพพาโนรามาที่แบบสวยงามมากๆเลยนะฮะถ้าเราจินตนาการตามว่ามันเป็นวิวของพื้นที่สีเขียวนะทีนี้อยากจะคิดเพิ่มเติมต่อไปถึงช่วงเทศกาลนะครับถ้าเกิดเราอยากจะชวนแขกชวนเพื่อนๆมาปาร์ตี้ที่บ้านเราเนี่ยเราก็สามารถจะเรียกà la carte serviceซึ่งเป็นบริการเสริมของทางโครงการนี้นะครับให้เชฟเนี่ยมาทำอาหารให้เราก็ได้นะครับแล้วเราก็มีการจัดเลี้ยงกันบริเวณนี้โดยที่เชฟเนี่ยครับก็จะเข้ามาจากประตูทางด้านหลังตรงนี้นะครับซึ่งผมมีเกริ่นไว้ตอนต้นแล้วนะว่ามันจะมีประตูบานหนึ่งที่พนักงานของโรงแรมเนี่ยสามารถจะตรงเข้ามาได้นะครับแล้วก็จะมาเชื่อมต่อกับพื้นที่เซอร์วิสในห้องของเราเลยนะครับพื้นที่ตรงนี้อยากจะเล่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่ามันมีความสำคัญทั้งในแง่ของฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ได้มาดูห้องตัวอย่างแบบผมเนี่ยก็จะสัมผัสได้ว่าโอ้โหสเปซตรงนี้เนี่ยมันกระทำต่อความรู้สึกเราจริงๆแล้วก็ยิ่งถ้าเราจินตนาการต่อนะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่สวนเนี่ยการที่เราได้ตื่นมาทุกเช้านะแล้วก็ได้มามองเห็นวิวตรงนี้เนี่ยมันเป็นมูลค่าที่ผมคิดว่ามันก็ประเมินราคาไม่ได้เหมือนกันนะครับจากส่วนของนั่งเล่นนะครับเราเดินต่อมาจะเจอกับคอริดอร์ทางเดินยาวๆแบบนี้นะครับที่จะแตกออกสู่ห้องนอนทั้ง3ห้องครับเท่ากับว่าเขาเลือกวางตำแหน่งของห้องนอนเนี่ยแยกมาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราเห็นว่าเขามีการออกแบบแปลนแล้วก็แยกสัดส่วนระหว่าง Public กับ Private ได้ลงตัวมากๆเลยนะครับความน่าสนใจของคอริดอร์ตรงนี้ที่อยากจะเล่าก็คือเขามีการออกแบบเป็นกระจกยาวตลอดแนวเลยนะครับทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาภายในได้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นฝั่งทางด้านหลังอาคารนะครับทำให้เราสามารถมองเห็นวิวที่แตกต่างจากวิวสวนลุมตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นวิวซิตี้วิวนะครับก็จะเป็นตึกสาทรสีลมก็สามารถที่จะมาชมวิวยามค่ำคืนฝั่งนี้ได้นะครับแล้วก็คอริดอร์ตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีจุดหนึ่งที่เป็นบานกระทุ้งสามารถจะเปิดออกเพื่อให้ลมถ่ายเทได้อีกด้วยแหละครับเรามาดูภายในห้องนอนกันบ้างนะครับห้องนอน Master Bedroom แล้วก็ห้องนอน2เนี่ยจะถูก
วางเรียงกันเป็นหน้ากระดานนะครับเพื่อให้ทั้ง2ห้องเนี่ยสามารถมองเห็นวิวของสวนลุมได้แล้วก็ห้องนอนทั้ง3ห้องเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวหมดเลยนะครับพอเราเข้ามาภายในเนี่ยก็ยังคงเห็นว่าการออกแบบพื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็กว้างขวางทีเดียวเลยนะครับแล้วก็ยังคงความรู้สึกเดิมๆแบบที่ผมบอกเลยว่าเข้ามาจะรู้สึกเหมือนความเป็นบ้านมากกว่าคอนโดนะครับอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือห้องน้ำของ Master Bedroom ตรงนี้นี่แหละครับเขามีการวางตำแหน่งเอาไว้ทางฝั่งด้านหน้าของอาคารเช่นเดียวกันนะครับทำให้เวลาที่เรานอนแช่ในอ่างอาบน้ำไปเนี่ยก็สามารถให้จะมองเห็นวิวของสวนลุมได้เช่นเดียวกันครับก็ถือว่าเป็นความตั้งใจนะฮะที่อยากจะให้หลายๆจุดของห้องเนี่ยมองเห็นวิวของสวนลุมได้มากที่สุดครับนอกจากห้องตัวอย่าง2 type ที่ได้ดูไปแล้วยังมีอีก1 type นะครับก็คือห้อง 2 bedroom ขนาด158ตารางเมตรของ Dusit Residences ครับซึ่งห้องนี้ก็ออกแบบกันได้ลงตัวฟังก์ชันครบแล้วก็ตกแต่งได้สวยงามเช่นเดียวกันครับหลังจากที่ได้ดูห้องตัวอย่างของโครงการนี้ไปแล้วนะครับผมอยากจะเล่าเสริมให้ทุกคนฟังอีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องแนวคิด well-being หรือว่าการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีในการอยู่อาศัยครับซึ่งทางทีมงานก็ได้เน้นย้ำเรื่องของคุณภาพแสงและลมที่จะเข้าสู่ภายในห้องตรงนี้เนี่ยหลายๆคนสังเกตไหมครับว่าทำไมห้องพักทุกไทป์เลยเนี่ยมันจะมีช่องแสงหรือว่าหน้าต่างหลายจุดแล้วก็อยู่คนละฝั่งกันด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามองย้อนคอนโดทั่วๆไปเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่ห้องหัวมุมเนี่ยส่วนมากก็จะมีช่องแสงแค่ฝั่งเดียวนะครับซึ่งสิ่งที่ทำให้โครงการนี้แตกต่างจากโครงการอื่นก็คือการวางผังห้องในแต่ละชั้นแล้วก็ฟอร์มของอาคารครับอาคาร Dusit Residences มีการออกแบบเป็น Single Corridor นะครับก็คือจะมีห้องอยู่ฝั่งเดียวทางด้านหน้าโครงการเลยแหละครับเพราะเขาอยากให้ทุกห้องเห็นวิวสวนลุมแต่สิ่งที่น่าสนใจและผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังก็คือฟอร์มของอาคารครับตอนแรกที่เราเห็นผ่านๆแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดานะแต่พอเราย้ายมาดูด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยเขามีการออกแบบส่วนยื่นออกไป3แกนด้วยนะครับทำให้พอเรามองจากแปลนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนตัว E ใหญ่หรือว่าเลข3ครับซึ่งพอเขามีการออกแบบนี้เขาสามารถจะเลือกวางตำแหน่งห้องแล้วก็ทำให้ห้องเนี่ยมันมีช่องเปิดได้หลายจุดมากขึ้นรวมถึงจะมีทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยก็ได้ครับส่วนแกน3แกนที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันไม่ได้เป็นพื้นที่ของห้องพักนะครับแต่มันเป็นพื้นที่ของเซอร์วิสทั้งลิฟต์บันไดหนีไฟหรือพวกห้องงานระบบต่างๆครับจากนั้นเราย้ายลงมาดูด้านล่างกันบ้างนะครับเป็นโซนของ Dusit Parkside ตั้งแต่ชั้น9ถึง28ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการเพิ่มห้องขึ้นมาทางปีกด้านหลังของอาคารด้วยครับซึ่งพอด้านหลังมันมีห้องมาปิดเนี่ยช่องว่างระหว่างส่วนยื่นของอาคารมันจะกลายเป็นปล่องช่องลมแนวตั้งไปแทนครับพูดง่ายๆก็คือด้านบนเนี่ยเป็นเลข3แต่ด้านล่างเนี่ยมันเป็นเหมือนเลข8นั่นเองซึ่งพอมีปล่องช่องลมแบบนี้ก็เลยสามารถเจาะช่องเปิดให้แสงและลมเนี่ยเข้ามาภายในห้องได้มากขึ้นครับพอได้เห็นฟอร์มอาคารรวมๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันดูแปลกตานะครับแต่จริงๆแล้วดีไซน์แบบนี้เนี่ยมันมีข้อดีเพราะช่วยลดการต้านลมของตัวตึกในเชิงโครงสร้างอีกด้วยนะครับจริงๆแล้วแนวคิด well-being เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของคุณภาพแสงและลมเท่านั้นนะครับแต่หลังจากที่ได้เห็นห้องหลายคนน่าจะรู้สึกเหมือนผมว่าขนาดพื้นที่ใช้ชีวิตของโครงการนี้เนี่ยมันกว้างจริงๆนะครับฟังก์ชันเองก็ครบนอกจากนั้นแปลนที่ดูเรียบง่ายแต่ว่าก็แบ่งสัดส่วนได้ลงตัวทีเดียวนะครับแยก Public Private ได้ดีมากๆยังมีอีกเรื่องที่ผมยังไม่ได้บอกก็คือคุณภาพของอากาศที่นี่เขาจะติดตั้งระบบกรองอากาศระดับ HEPA ให้ด้วยนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องฝุ่นมลพิษหรือ PM 2.5 เลยส่วนเรื่องความร้อนก็สบายใจได้เลยครับเพราะกระจกของที่นี่จะให้เป็นกระจก Low E ที่ช่วยลดความร้อนที่จะเข้าสู่ภายในห้องได้และทั้งหมดนี้ก็คือความตั้งใจของเจ้าของโครงการนะครับที่อยากจะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้เกิดขึ้นที่ Dusit Residences และ Dusit Parkside ครับต่อไปเรามาดูในส่วนของ Facilities โครงการกันบ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่าทั้ง2แบรนด์เนี่ยจะมีการออกแบบตกแต่งภายในที่มีสไตล์แตกต่างกันนะครับโดยทั้ง Dusit Parkside และ Dusit Residences เนี่ยก็จะมีทางเข้า Drop Off แล้วก็ล็อบบี้ส่วนตัวที่แยกกันชัดเจนเลยนะครับโดยทางเข้าของ Dusit Parkside เนี่ยจะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะครับแล้วก็จะมีคอลิฟต์ด้านหลัง1จุดมีลิฟต์ให้บริการ2ตัวในขณะที่ด้านหน้าก็จะมีคอลิฟต์3จุดละ2ตัวเลยนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกของ Dusit Parkside เนี่ยจะอยู่บนชั้น29ครับซึ่งก็จะมีสระว่ายน้ำฟิตเนส
private lounge ห้องสตรีมแล้วก็ซาวน่าครับในขณะที่ทางเข้าของดุสิต Residences เนี่ยจะอยู่ทางทิศใต้ของอาคารนะครับเมื่อเราผ่านล็อบบี้เข้ามาจะสามารถเข้าไปที่โถงลิฟต์ที่มีคอลิฟต์3จุดละ4ตัวเลยครับทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้งานในช่วงเวลาเร่งรีบเลยนะครับและสิ่งอำนวยความสะดวกของดุสิต Residences เนี่ยก็จะอยู่บนชั้น46ซึ่งจะมีสระว่ายน้ำฟิตเนส private lounge ห้องสตรีมและซาวน่าเช่นเดียวกันแต่ว่าดีไซน์โดยรวมเนี่ยจะดูสง่างามประณีตแล้วก็มีการใส่ความเป็นไทยเข้าไปในงานตกแต่งมากกว่าครับ Facilities ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับบนชั้น8เนี่ยเขาจะมีพื้นที่ที่เป็น Share Facilities ให้ลูกบ้านทั้ง2แบรนด์มาใช้ร่วมกันได้ครับทั้งพื้นที่สวนขนาดใหญ่สำหรับออกกำลังกาย Wellness Center ที่เราสามารถจะโฟนอินพูดคุยกับคุณหมอได้เลยนะครับมีห้องสปาแอนด์ซาลอนแล้วก็มีพื้นที่อเนกประสงค์สำหรับเช่าจัดกิจกรรมได้ด้วยครับและด้วยความเป็นดุสิตธานีแน่นอนว่าคุณจะได้รับสิทธิพิเศษจากเซอร์วิสหรือบริการของทางโรงแรมที่ไม่มีโครงการไหนให้คุณได้เลยนะครับทั้งบริการแบบมาตรฐานที่มี housekeeping หรือพนักงานทำความสะอาดมาดูแลห้องให้อาทิตย์ละ2 ครั้ง bed linen laundry หรือบริการซักผ้าปูที่นอนที่ให้2 ครั้งต่อเดือน valet parking รวมถึงพนักงานดูแลด้านระบบและความปลอดภัยตลอด24 ชั่วโมงครับนอกจากนั้นยังมีบริการพิเศษให้เราเลือกแบบอะลาคาร์ทได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบริการทำความสะอาดซักผ้าให้เชฟมาทำอาหารเซอร์ไพรส์แฟนหรือว่าวันไหนอยากจะดื่มชาก็โทรเรียกมาได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีบริการเลี้ยงเด็กดูแลผู้สูงอายุจัดปาร์ตี้จัดดอกไม้คือเรียกได้ว่าพนักงานพร้อมนะครับคุณสามารถจะโทรเรียกมาได้เลยแหละครับอีกหนึ่งไฮไลท์ของโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คก็คืองาน Landscape นะครับซึ่งจะมีบริษัท Landscape Collaboration ดูแลในส่วนของ Roof Park และ P Landscape ดูแลในส่วนของพื้นที่โดยรอบโครงการครับแนวความคิดหลักของโครงการนี้เนี่ยเขายังคงดึงเอาความเชื่อมโยงมาจากโรงแรมดุสิตธานีเดิมนะครับทั้งมีการนำเอาระยะกริดของฟาสาดแล้วก็ฝ้าเพดานเดิมรวมถึงรูปทรงจากเอลิเมนต์ต่างๆเช่นสระว่ายน้ำทรงหกเหลี่ยมหรือว่าน้ำตกที่เป็นขั้นบันไดไปจนถึงรูปแบบรั้วซึ่งถ้าเกิดใครจำได้ตอนที่ผมเล่าเรื่องของตัวเลขเนี่ยนอกจากเลข3แล้วจริงๆยังมีเลข6อีกด้วยนะครับซึ่งเราจะเห็นผ่านหลาย element เลยไฮไลท์ของงาน Landscape ที่หลายคนสนใจเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้น Roof Park หรือว่าสวนดาดฟ้าของห้าง Central Park นะครับ Roof Park จะเป็นสวนแนวตั้งสูงประมาณ20 เมตรนะครับซึ่งจะค่อยๆไล่ระดับขึ้นไปเหมือนเราเดินขึ้นเขาครับตั้งแต่ดาดฟ้าชั้น4ไล่ไปจนถึงชั้น6แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงชั้น7เลยละครับแนวคิดในการออกแบบ Roof Park แห่งนี้ทีมออกแบบมองกว้างไปถึงการสร้างระบบนิเวศในเมืองที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้คนโดยรอบเหมือนกับเวลาเราเห็นสวนในต่างประเทศที่คนเข้าไปนั่งเล่นนอนเล่นได้เขาก็เลยมีการเลือกต้นไม้และพันธุ์พืชโดยที่ไม่ได้เลือกแค่ความสวยงามอย่างเดียวเท่านั้นแต่เน้นฟังก์ชันเพื่อช่วยให้คุณภาพชีวิตคนแล้วก็เมืองดีขึ้นครับเขามีการเลือกต้นไม้ที่ช่วยลดฝุ่นละอองในอากาศนะครับต้นไม้ที่ให้ร่มเงาต้นไม้ที่ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็เพิ่มปริมาณของก๊าซออกซิเจนครับรวมไปถึงต้นไม้ที่สามารถไล่ยุงได้โดยสิ่งที่คุณจะได้พบในสวนแห่งนี้เนี่ยก็จะมีทั้ง jogging track ลู่สำหรับเดินหรือวิ่งขึ้นเขาระยะทางเกือบ1 กิโลเมตรเลยนะครับ Amphitheater พื้นที่จัดงานอีเวนต์นั่งดูการแสดงต่างๆมีสวนสำหรับสุนัขหรือว่า dog park และอีกหนึ่งไฮไลท์เลยก็คือ view point หรือว่าจุดชมวิวด้านบนครับซึ่งพอเราไปยืนอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วก็มองลงไปด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่า Roof Park มันจะเชื่อมกับสวนลุมเหมือนเป็นสวนขนาดใหญ่สวนเดียวโดยที่เรามองไม่เห็นถนนแล้วก็สะพานข้ามแยกเลยนะครับและส่วนนี้เองเนี่ยทุกคนสามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดวันไหนคุณออกกำลังกายที่สวนลุมอยู่อยากจะเชื่อมโยงเข้ามาที่สวนแห่งนี้เนี่ยก็ง่ายมากเลยครับแค่ลงอุโมงค์ใต้ดินนะครับแล้วก็เข้ามายังบริเวณห้างจากนั้นก็ขึ้นมาที่สวนด้านบนได้เลยครับปิดท้ายกันที่เรื่องของโลเคชันนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับเพราะว่าทำเลสีลมพระราม4เนี่ยก็ถือว่าเป็นทำเลที่ติดอันดับราคาที่ดินสูงที่สุดในกรุงเทพอยู่แล้วนะครับที่สำคัญตรงนี้เนี่ยยังเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้า BTS สาราแดงแล้วก็รถไฟใต้ดิน MRT สีลมอีกด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกรวดเร็วนะครับแล้วก็แถวนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะครับโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คมีกำหนดเปิดเฟสแรกในปี 2566 นะครับโดยจะเริ่มจากโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพแห่งใหม่ก่อนนะครับจากนั้นก็ตามมาด้วยห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพาร์คและอาคารสำนักงานเซ็นทรัลพาร์คออฟฟิเซสในปี 2567 นะครับส่วนอาคารดุสิต Residences และดุสิตพาร์คไซด์ก็จะพร้อมให้เข้าอยู่กลางปี 2568 เลยนะครับ
ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมตั้งใจอยากทิ้งท้ายด้วยสโลแกนของดุสิตเซ็นทรัลพาร์คที่เขาใช้คำว่า Here for Bangkok นะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่ดูผมมาตั้งแต่ต้นคลิปที่สวนลุมมาจนถึงตอนนี้เนี่ยก็น่าจะรู้สึกว่าแหมทำไมคลิปยาวจังเลยนะครับ แต่ว่าในความยาวเนี่ยผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยก็น่าจะเข้าใจความหมายของสโลแกนนี้ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยแต่เดิมเคยเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของคนกรุงเทพมาก่อนนะครับมาจนถึงวันนี้เนี่ยมีการเติบโตแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปท่ามกลางคำถามของผู้คนมากมายเลยแต่ผมเชื่อว่าสิ่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยจะยังคงคุณค่าแล้วก็คงความรู้สึกเดิมๆแบบที่เราคุ้นเคยกับพื้นที่แห่งนี้มาตลอด50 ปีเลยนะครับใครที่สนใจโครงการนี้นะครับสามารถจะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ dusitresidences.com หรืออยากจะโทรนัดหมายเพื่อเข้ามาชมที่ Self Gallery ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 02-233-5889 นะครับวันนี้ผมแก๊ปธนเวศไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาตามดูกันว่า EP หน้าจะพาไปดูโครงการอะไรฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง Channel แก๊ปธนเวศด้วยนะครับไปแล้วครับ